인들에 계시는 예수님이라는 제목으로 말씀을 나누도록 แบ่ง 하겠습니다. ปันพระวจนะในหัวข้อพระเยซูผู้ทรงอยู่ในถิ่นทุรกันดารครับ 자, 여러분, 내가 누굽니까? ทุกท่านครับเราเป็นใครครับ 나는 나예요. เราคือเราครับ หรือฉันคือฉัน 그러니까 어떤 나냐? แต่เป็นฉันแบบไหน 하나님으로부터 선택받은 나. เราคือฉันที่ได้รับการทรงเลือกของพระเจ้าครับ 여러분, 이게 여러분들의 정체성이라니까요. ทุกท่านครับนี่คือตัวตนของเรา 하나님으로부터 구원받은 나. แล้วฉันเป็นฉันแบบไหนครับ ฉันที่พระเจ้าทรงให้ความรอด 성부 하나님으로부터 여러분들이 선택받았고요. เราได้รับการทรงเลือกจากพระเจ้าพระบิดาครับ 성자 하나님을 통해서 구원받은 และเรา 사람입니다. เป็นคนที่ได้รับความรอดโดยผ่านพระบุตรครับ 성령 하나님이 함께하는 사람이에요. แล้วฉันคือผู้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ร่วมด้วย 이게 여러분 부족함이 없어야 돼요, 진짜로. ทุกท่านครับสิ่งนี้ต้องสมบูรณ์แบบและไม่มีสิ่งใดขัดสนในเราครับ 여러분 조금 어려울 수 있는데 이해를 돕기 위해서 얘기를 할게요. อาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเพื่อที่จะให้เข้าใจมากขึ้นอาจารย์ขออธิบายนะครับ 이게 무슨 뜻인지 혹시 아는 사람? มีใครรู้ไหมครับว่ามันคืออะไรเผื่อมีคนรู้ไหมครับ 이 그림이요. ภาพนี้นะครับเคยเห็นที่ไหนไหม 역시 한국 사람이네. คนเกาหลีจริง 이게 한국에서 가장 좋다고 하는 서울대학교의 로고예요, 로고. ๆ อันนี้เป็นโลโก้ของมหาวิทยาลัยกรุงโซลครับ 서울대학교 가면 그 학교 앞에 หน้ามหาวิทยาลัยโซล 그 정문 입구에 이렇게 이걸로 이렇게 조형물을 만들어 놨어요. หน้าประตูทำไว้เป็นโลโก้แบบนี้เลยครับหน้าประตูใหญ่ 근데 이게 뜻이 뭐냐? แล้วหมายความว่าอะไร 이 서울대학교가 나라 한국에서 최고 좋은 대학이고 나라에서 운영하는 거거든요. มหาวิ 국립. ทยาลัยโซลเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่รัฐบาลบริหารเอง 국립이라는 뜻이에요. แล้วมันมีความหมายว่ารัฐบาลครับ 이거는 이제 시옷이라는 건데 한국말 공부하는 건 아니지만 อันนี้ไม่ได้เรียน 서울이고 ภาษาเกาหลีนะครับแต่ว่าโอเคตัวชิโอดก็คือโซล 또 요거는 แล้วตัวนี้ 이제 대학교 표시예요. 대학교. มหาลัยเทหัก 국립 서울대학교 นั่นหมายความว่ามหาวิทยาลัยรัฐบาลกรุงโซล 이렇게 로고를 แล้ว 해놨거든요. เขาก็ทำโลโก้ไว้แบบนี้ 근데 왜 갑자기 이 얘기를 하느냐? แล้วทำไมอยู่ๆอาจารย์มาพูดเรื่องนี้ 근데 이 자기네 학교 로고를 두고 학생들 중에 몇 명이 뭐라고 이 표현을 하느냐? แล้วเรานักเรียนของโซลนะครับเขามองโลโก้นี้แล้วเขาพูดแบบนี้ครับ แล้ว บางคนพูดกันแบบนี้ 지금까지 한국 정치 경제는 전부 이 학교를 졸업한 사람들이 거의 다 정복했다고 해도 틀린 말이 아니에요. 한국은. ที่เกาหลีนะครับสามารถพูดแบบนี้ได้ว่า การเมืองเศรษฐกิจทั้งหมดที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์เกาหลีนั้น เกิดขึ้นจากมหาวิทยาลัยนี้ 우린 옛날에 쳐다보지도 못했던데요, เป็น 진짜. มหาวิทยาลัยที่ในอดีตอาจารย์แค่มองก็ยังมองไม่ได้เลยครับ 여기에 이걸 그 군대 갔다 온 학생이 뭐라고 여기를 했냐면 여기다가 แล้วนักเรียนที่ไปเกณฑ์ทหารแล้วกลับมาเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ 권력, เขาเปลี่ยนจากคำว่ารัฐบาลเป็นคำว่าอำนาจ 술, เปลี่ยนจากคำว่าโซลเป็นเหล้า 돈. แล้วมหาลัยเปลี่ยนเป็นเงิน 이 학교에 들어가면 권력은 뭐 거의 ถ้าเข้ามหาลัยนี้แล้วจบได้ก็มีอำนาจแน่นอน 권력 있는 사람이 권력 때문에 술 대접을 많이 받겠죠. และเพราะอำนาจก็จะได้รับการเลี้ยงเหล้าเยอะ 항상 돈은 따라다니기. แล้วเงินก็จะตามเข้ามา 근데 중요한 건 แต่ 뭐냐면 สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ 이 대학교의 교훈이 คำสอนหรือคำประจำมหาวิทยาลัย 진리는 나의 빛이요. คือคำว่าความจริงหรือสัจจะคือแสงสว่างของข้า 이게 이 학교 교훈이라니까. นี่คือหลักสอนของมหาวิทยาลัยนี้ค 이 รับ 학생들이 이 학교에서 찾아내야 될 목적이고 목표고 งั้นนี่ความจริงคือสิ่งที่เขาจะเป็นต้องค้นพบในมหาวิทยาลัยนี้ 이 학교에서 추구하는 และ 목표라니까요. เป็นเป้าหมายที่มหาวิทยาลัยต้องการครับ 여러분 진리의 진리는 ทุกท่านครับความจริงหรือสัจจะ 나의 빛. และสัจจะคือแสงสว่างของฉัน
최고의 학교답게 โอ้เหมือนเอาสมชื่อที่เป็นมหาวิทยาลัยที่ยอดเยี่ยมที่สุด 좋은 학교답게 ดีที่สุด 진리는 나의 빛이라 เขา 그랬어요. พูดว่าความจริงคือแสงสว่างของฉัน 그럼 이걸 진짜 알고 믿고 따르는 사람이 고백해야 될 게 뭐냐면 이거예요. 이거. งั้นสิ่งที่รู้ถึงความจริงในประโยคนี้และตระหนักจริง ๆ สิ่งที่เขาต้องรู้คือการทรงเลือกความรอดและการอยู่ร่วมด้วยครับ 성부 하나님이 그리스도를 통해서 나를 선택했고 พระบิดาทรงเลือกเราโดยผ่านพระคริสต์ 그리스도의 이름으로 우리를 구원했고 โดยพระนามของพระคริสต์พระองค์ทรงให้ความรอดแก่เรา 그리스도의 영인 성령으로 우리와 함께하는 และ 거예요. ทรงอยู่ร่วมกับเราโดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 그리스도만이 영원히 변하지 않는 진리인데 และมีเพียงแค่พระคริสต์เท่านั้นที่เป็นความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง 그 그리스도가 우리의 빛으로 오신 และ 건데 พระคริสต์ทรงเสด็จมาเป็นแสงสว่างของเรา 이거를 교훈으로 한 서울대학교는 แต่กับการมหาวิทยาลัยโซลที่มีหลักสอนแบบนี้ 전도하러 들어오는 걸 막는다니까. แต่เขากลับปิดกั้นไม่ให้การประกาศเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัย 이게 맞는 말이냐 이거예요. มันเป็นเรื่องที่ make sense ไหมล่ะครับ 여기 가서 내가 이 얘기를 하면 서울대 학생들은 안 된다니까요. ถ้าอาจารย์ไปพูดเรื่องนี้ที่มหาลัยพูดไม่ได้นะครับ 진리는 나의 빛이라고 하면서 ทั้งที่เขาพูดว่าความจริงคือแสงสว่างของฉัน 여러분들이 진짜 생각하는 게 있고 깨닫는 게 있어야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นมีสิ่งที่เราต้องคิดและต้องมีสิ่งที่เราตระหนักด้วยครับ 대한민국의 최고의 대학이요. มหาวิทยาลัยที่โด่งดังที่สุดในเกาหลี 이 대학을 들어가려면 เพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยนี้นะครับ 4시간 이상 자면 못 들어간다니까요. มีคำพูดแบบนี้ครับว่านอนเกิน4 ชั่วโมงเข้าโซลไม่ได้แล้ว 4시간 이상 5시간을 자면 이 대학교는 못 들어간다고 옛날부터 소문이 나 있는 มัน 학교예요. เป็นมหาวิทยาลัยที่มีข่าวลือมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วครับว่าถ้านอนเกิน4 ชั่วโมงไม่สามารถเข้าได้ 하루에 겨우 4시간 자야 들어갈 수 있는 ต้องนอน 대학교니까. อย่างมากที่สุดคือ4 ชั่วโมง 그 최고의 대학이 และมหาวิทยาลัยที่ยอดเยี่ยมแบบนั้น 들어오는 모든 학생이 처음에 갔을 때 처음부터 고백해야 되는 내용이 뭐냐? 진리는 나의 빛. สิ่งแรกที่เขาจำเป็นที่จะต้องสารภาพในการเรียนวันแรกของเขาคือความจริงคือแสงสว่างของฉัน 근데 실제는 진리가 있는가? แต่ความเป็นจริงคือมีไหมล่ะครับความจริงนั้นน่ะ 진리와 상관없는 학교가 돼버렸다니까요. มันกลายเป็นโรงเรียนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความจริงไปแล้วครับ 그렇다고 해서 이 진리가 없어지는 거예요? แล้วถึงจะเป็นแบบนั้นความจริงหายไปไหมครับ 이 진리는 어제와 오늘이나 영원히 동일한 ความ 거라니까요. จริงนี้ยังเหมือนเดิมในวันนี้และจนถึงตลอดเป็นนิจ 서울대학교에서 들어가서 서울대 학생이 됐는데 이 진리를 잃어버린 것과 การที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนั้น และสูญเสียความจริงนี้ไป 서울대와는 비교도 안 되는 무능한 우리일지 모르지만 กับเราที่อาจจะดูไม่มีความสามารถอะไรเลยเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเขา 우리는 그 진리를 고백하고 나를 내가 그 진리 속에 있기를 원한다면 하나님이 보시기엔 누구와 함께하기 누구를 แต่ 좋아하시겠어요? เราสารภาพในความจริงและต้องการที่จะอยู่ในความจริงนี้คิดว่าพระเจ้าจะทรงพอพระทัยกับใครมากกว่ากันครับ 여러분 여기서 나의 목표가 나오는 ทุก 거예요. ท่านครับในนี้แหละมันถึงจะมีเป้าหมายของฉันครับ 어떤 목표냐? เป้าหมายแบบไหน 여러분 나의 목표가 나오기까지는 여러분들이 먼저 생각해야 될 게 있어요. ทุกท่านครับกว่าที่เราจะได้เป้าหมายของฉันนะครับมีสิ่งที่เราต้องคิดครับ 나의 과거가 อดีตของเรา 나의 선택인가? มันขึ้นอยู่กับการเลือกของเราไหม 여러분 우리의 과거가 나의 선택인 것이 ทุก 없어요. ท่านครับอดีตที่ผ่านมาของเราไม่มีอะไรที่ขึ้นอยู่กับการเลือกของเราเลยนะครับ 그럼 오늘 나의 목표를 얘기하기 전에 먼저 나의 과거를 돌이켰을 때 내가 나의 과거가 나의 선택된 부분이 있는가? 내가 선택한 게 있느냐 이거예요. เราก็ต้องมาดูก่อนที่เราจะมาดูเป้าหมายในวันนี้ของเรา อดีตของเราต้องมองย้อนกลับไปแล้วเมื่อเรามองย้อนกลับไปที่อดีต มีอะไรที่เราเลือกเองไหมครับ 또한 미래를 바라보면서 나의 미래는 확실한가? แล้วมองไปที่อนาคตแล้วอนาคตของเราชัดเจนไหม 여러분 곧 내 이 안에 있는 내가 돼야 나의 과거가 보이는 거고 이 안에 있는 내가 돼야 미래가 보이는 ต้อง 거예요. เป็นฉันที่อยู่ในนี้ครับเราถึงจะมองเห็นอนาคต เราต้องเป็นฉันที่อยู่ในนี้ครับเราถึงรู้จักอดีต 그래서 거기서 목표가 보여야 되는 แล้วในนั้น 거예요. เราถึงจะมองเห็นเป้าหมาย 이거와 관계없는 나의 목표는
ถ้าเป็นเป้าหมายของฉันที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ 최소한 진리와는 อย่าง 관계없다니까요. น้อยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับความจริงครับ 그래서 우리가 내가 기대해야 되는 것은 뭐냐 그럼 งั้นอะไรคือสิ่งที่เราควรจะคาดหวัง 나의 능력이 조금 나아지는 거. การที่ความสามารถของเราเพิ่มมากขึ้น 그거 좋은 거죠. เป็นสิ่งที่ดีครับ 여러분 내가 능력이 좀 더 나아지기를 기대해야죠. เราต้องคาดหวังให้ความสามารถของเราเพิ่มขึ้นใช่ครับ 그리고 누군가 주변으로부터 나의 도움이 되고 힘이 되는 사람을 만나는 거 그거 기대해야 되는 แล้วเรา 거죠. ก็ต้องคาดหวังให้เราจะได้พบกับคนที่เป็นกำลังให้กับเราได้ 근데 진짜 기대해야 될 것이 뭐냐? แต่สิ่งที่เราต้องคาดหวังจริง ๆ คืออะไรรู้ไหมครับ 나를 선택해 주시고 구원하시고 함께 해주시는 그 하나님께 나의 모든 것을 맡길 수 있는 큰 믿음을 기대해야 돼요. เราต้องคาดหวังความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่เราสามารถมอบฝากทุกสิ่งทุกอย่างของเราไว้แก่พระเจ้าผู้ทรงเลือกเราทรงให้ความรอดกับเราและอยู่ร่วมกับเราครับ 여러분 모든 사람이 누구나 기대하잖아요. 내가 좀 더 ทุก 나아지기를. ท่านครับไม่ว่าใครก็ตามก็คาดหวังครับคาดหวังให้ตัวเองดีขึ้น 나만 기대합니까? 우리 주변의 사람들도 내가 좀 더 나아지기를 และ 기대하지요. แล้วมีแค่เราหรือเปล่าครับไม่ครับคนรอบข้างเราก็คาดหวังให้เราดีขึ้น 또 기대해야죠. งั้นเราก็ต้องคาดหวัง 또 나에게 힘이 되고 나에게 도움이 되는 사람을 만날 수 있기를 기대해야죠. แล้วเราก็ต้องคาดหวังครับที่เราจะได้พบเจอกับผู้คนที่สามารถเป็นกำลังให้กับเราได้ 근데 진짜 기대해야 될 แต่สิ่งที่ 것이 เราต้องคาดหวังจริง 내가 하나님께 모든 것을 맡길 수 있는 큰 믿음을 진짜 기대해야 ๆ แต่เราต้อง 된다. คาดหวังจริง ๆ ในความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่เราจะสามารถมอบฝากทุกสิ่งทุกอย่างของเราไว้ในพระเจ้า 그런 가운데요. แล้วทำการความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ครับ 오늘 이 본문 내용은 우리가 잘 아는 오병이어에 대한 거예요. เนื้อหาข้อพระคัมภีร์ในวันนี้คือเรื่องราวที่เรารู้จักกันดีในขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวครับ 근데 여러분 이 오병이어의 기적을 일으키기 직전의 내용이 뭐냐면 แต่ว่าเนื้อหาก่อนที่พระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์นี้นะครับ เนื้อหาคืออะไร 오병이어의 이 시작이 어디서 시작됐냐면 빈들에서 시작됐거든요. จุดเริ่มต้นของการอัศจรรย์นี้เริ่มต้นที่ถิ่นทุรกันดารครับ 근데 이 빈들 이전에 그 앞전의 내용은 우리가 지난주에 봤던 내용이에요. แล้วข้อพระคัมภีร์ก่อนหน้านั้นก็คือเรื่องราวที่ก่อนเรื่องที่เราอ่านไปวันนี้ 왕궁에서 일어난 คือเรื่อง 일이에요. ที่เกิดขึ้นในพระราชวังครับ 그러니까 이 오병이어는 뭘 얘기하는 거냐? เพราะฉะนั้นขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวพูดถึงอะไร 왕궁과 빈들을 비교하는 거예요. กำลังเปรียบเทียบระหว่างราชวังกับถิ่นทุรกันดารครับ 왕궁의 헤롯왕과 빈들의 예수님을 비교하는 กำลัง 거예요. เปรียบเทียบระหว่างกษัตริย์เฮโรดกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงอยู่ที่ถิ่นทุรกันดาร 다시 말하면 여러분들이 이걸 통해서 배워야 될 것이 뭐냐면 ถ้าพูดใหม่นะครับอะไรคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้โดยผ่านเรื่องในวันนี้ 내 주변에 있는 나보다 훨씬 강한 자와 나를 두고 여러분들이 오병이어를 바라보아야 되는 เรา 거예요. ลองมองระหว่างคนที่มีอำนาจรอบตัวเรากับตัวเราครับและมองเปรียบเทียบกับเรื่องนี้ดู 여러분 이 오병이어는 ทุก 기적이잖아요. ท่านครับขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวเนี่ยมันคือการอัศจรรย์ถูกไหมครับ 어떻게 떡 5개와 고기 그것도 고기 2마리도 아주 조각난 거거든요. 그 2조각으로 어떻게 5천 명이 먹고도 남을 정도 그래서 12강주리에 담을 정도로 가능한 ขนม 거냐고요. ปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวเอาเข้าจริงๆปลา2 ตัวเรียกว่าเป็น2 ชิ้นก็ยังได้นะครับแล้วกิน 5,000 คนอิ่มและเหลืออีก12 ตะกร้า 여러분 이건 세상에서는 이걸 기적이라고 얘기하잖아요. คนบนโลกบอกว่าสิ่งนี้เป็นการอัศจรรย์ 그러니까 이성적으로 아주 뛰어난 사람은 이거를 의심한다니까. งั้นสำหรับคนที่มีเหตุผลนะครับเขาก็จะสงสัยในเรื่องนี้ 에이, 그런 일이 일어난 게 아니라 ว่าไม่ใช่เรื่องแบบนี้หรอกที่เกิดขึ้น 어린 소년이 숨겨놨던 거 탁 도시락을 집에서 갖고 온 거 도시락을 숨겨놨더니 ว่า 그 내놨더니 เด็กคนนี้เนี่ยเขาซ่อนแอบเอาสิ่งที่อาหารของเขาที่แอบไว้เนี่ยเอามาให้ 그 모였던 사람들이 숨겨놨던 거 다 끄집어내서 자기네들이 먹은 거지. คนอื่นๆก็เลยเอาสิ่งที่ตัวเองซ่อนไว้เนี่ยเอาออกมากิน 그건 이성적으로 따지면 งั้นถ้าเราดูในหลักเหตุผลนะครับ 의심할 수 있는 มัน 일이지요. เป็นเรื่องที่สามารถสงสัยได้ครับ 근데 믿음으로 따지면 แต่ถ้าเราดูในด้านความเชื่อนะครับ 당연한 มัน 거지요. เป็นเรื่องแน่นอนครับ 예수님이 하나님인데 ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า 천지를 창조하신 เป็น 분인데 ผู้ทรงสร้างทุกสรรพสิ่ง
매일같이 오병이어의 기적을 일으킬 수 있는 분인데 เป็นผู้ที่สามารถทำการอัศจรรย์แบบนี้ได้ทุกวันด้วยซ้ำ 그래서 이 오병이어에 등장하는 이 떡은 영적인 떡이냐 육신적인 떡이냐 이게요. 각자 선택에 달려 있는 거라니까요. เพราะฉะนั้นขนมปังในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับมันจะเป็นอาหารแห่งชีวิตหรือเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณหรือเป็นอาหารเนื้อหนังขึ้นอยู่กับการเลือกของเขาครับ 그러면 참 의미는요. ทุกท่านครับความหมายที่แท้จริงนะครับ 어떻게 이게 이런 기적이 일어날까? การอัศจรรย์เหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง 방법이 아니라니까요. มันไม่ใช่วิธีการนะครับ 장소에 แต่มันคือ 장소. สถานที่ต่างหาก 그 장소에 누가 계셨어요? ที่แห่งนั้นใครอยู่ครับ 그 빈들에 예수님이 계셨어요. พระเยซูครับที่อยู่ที่นั่น 빈들에 예수님이 계시면 그 장소가 중요한 거예요. นั่นหมายความว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนสถานที่นั้นจะสำคัญครับ 여러분 우리가 하늘에서 만나가 내려온 걸 ทุกท่านครับ 알잖아요. เรารู้เหตุการณ์ที่มานาตกมาจากฟ้าถูกไหมครับ 근데 그 만나가 어디에 내렸죠? แล้วมานาตกลงที่ไหนครับ 강야에 내렸어요. ถิ่น 구약에서는. ทุรกันดารในพระคัมภีร์เดิม 그 강야는요. 하나님을 바라보지 않으면 살 수 없는 곳이에요. ถิ่นทุรกันดารนั้นเป็นถิ่นทุรกันดารที่ถ้าไม่มองไปที่พระเจ้าอยู่ไม่ได้นะครับ 근데 그 강야에서 40년 동안 그 강야길을 갔던 이스라엘 사람들이 먹고 사는 게 전혀 문제가 없었던 곳이에요. แล้วถิ่นทุรกันดารที่กินมานาตลอด40 ปีทำให้อิสราเอลไม่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวันครับ 장소라니까요. มันคือสถานที่ 방법이 아니라. ไม่ใช่วิธีการ 하늘에서 하나님이 만나를 내려주시는데 어디에서 내려주느냐? พระเจ้ามอบมานาให้ 하나님을 믿지 않으면 안 되는 강야에. แต่พระเจ้ามอบให้ที่ไหน มอบให้ที่ถิ่นทุรกันดารที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่ได้ 그 증거가 40년 동안 강야길을 가면서 이스라엘 사람들이 굶어서 죽은 적은 없어요. หลักฐานนั้นคืออิสราเอลไม่เคยอดตายครับ 이걸 누가 믿을 수 있느냐? แล้วใครเชื่อได้ล่ะครับ 영적인 사실을 아는 교회에서 아는 거예요. ในคนที่เชื่อได้ก็อยู่ในคริสตจักรที่รู้ความจริงฝ่ายวิญญาณ 그건 세상의 사람들한테 얘기하면 이걸 안 งั้น 믿는다니까. ถ้าไปพูดกับคนในโลกเขาไม่เชื่อแน่นอนครับ 왜 방법을 얘기하니까. เพราะว่าเขาพูดถึงวิธีการ 세상은 하나님을 안 믿으니까. เพราะโลกไม่เชื่อพระเจ้า 근데 교회에서는 แต่ในคริสตจักรล่ะครับ 하나님의 말씀을 믿는 자들이 모인 것이니까 믿는 거지요. เนื่องจากผู้ที่เชื่อในพระวจนะคำของพระเจ้ารวมตัวกัน ก็เลยเชื่อในพระวจนะ 그래서 방법이 아닌 장소예요. เพราะฉะนั้นไม่ใช่วิธีการแต่เป็นสถานที่ครับ 일반 사람들은 몰라요. 사람이 아닌 제자예요. คนอื่นไม่รู้หรอกครับ ไม่ใช่มนุษย์แต่ต้องเป็นสาวก 그래서 여러분 구약적으로 보면은요. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูในด้านของพระคัมภีร์เดิมนะครับ 홍해를 이스라엘 사람들이 건넜잖아요. คนอิสราเอลข้ามทะเลแดงถูกไหมครับ 그다음에 만나가 내렸어요. และหลังจากนั้นถึงจะเป็นมานา 그렇죠? 우리가 이 사실을 알고 있죠. เรารู้ถูกไหมครับ 근데 신약에 와서 แต่พอมาพระคัมภีร์ใหม่ 오늘 이 얘기가 뭐냐면 เรื่องเราวในวันนี้นะครับ 오늘 먼저 오병이어의 기적을 일으켰어요. เกิดการอัศจรรย์ของขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว 이제 두 번째로 나오는 게 뭐냐면 และหลังจากนั้นในข้อที่2สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร 물 위를 걸으시는 พระองค์ทรงเดินบนน้ำครับบนทะเล 예수님이에요. พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเดินบนทะเลครับ 순서만 바뀐 거예요. 순서만. ลำดับเท่านั้นที่เปลี่ยน 구약에 먼저 바다를 건너게 해서 พระคัมภีร์ให้ข้ามพระคัมภีร์เดิมให้ข้ามทะเลแดงก่อน 그들의 먹는 걸 책임진 거예요. แล้วรับผิดชอบการกินอยู่ของพวกเขา 근데 여기는 먼저 먹게 하시고 แต่ว่าในเนี้ยในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยพระองค์ทรงให้กินก่อน 그 믿음으로 강을 건너게 하신 거예요. และให้ข้ามไปด้วยความเชื่อครับ 이게 오병이어의 여러분들 ทุก 의미예요. ท่านครับนี่คือความหมายของขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว 오병이어가 믿어지는 거지요. มันต้องเชื่อได้ครับ 믿는 게 아니라. ไม่ใช่เราตั้งใจจะเชื่อ 우리 이성으로 믿는 게 아니라 แล้วไม่ได้เชื่อด้วยหลักเหตุผลนะครับ 말씀을 들으면서 믿어지는 แต่ฟัง 거예요. พระวจนะแล้วอ๋อเชื่อได้ต่างหาก 이게 기적 중에 기적이고 นี่แหละอัศจรรย์เหนืออัศจรรย์ 은혜 중에 นี่แหละคือ 은혜예요. พระคุณเหนือพระคุณ 이 얘기를 여러분 안 믿는 친구한테 가서 얘기해봐요. ลองไปพูดเรื่องนี้กับเพื่อนที่เป็นผู้ไม่เชื่อดูครับ 아, 너 안 만나고 싶어 이러지. เขาก็จะพูดกลับมาว่าขอไปเจอกันอีกแล้วได้ไหม
ก็ 당연하다니까요. เป็นเรื่องที่แน่นอนมาก 그걸 여러분들이 진짜 체험해야 돼요. เราต้องมีประสบการณ์กับเรื่องนี้ 내가 이걸 믿어서 믿은 거예요? เราตั้งใจจะเชื่อเราเลยเชื่อได้เหรอครับ 그 믿어지는 거예요. ไม่ครับเราถูกทำให้เชื่อมากกว่า 그 나한테 믿어진다는 건 그건 내가 이해할 수 없는 기적이 나한테 일어난 แต่ 거예요. การที่เราเชื่อได้นั่นหมายความว่าการอัศจรรย์ที่เราไม่รู้ตัวเกิดขึ้นในเราแล้ว 그다음에 이제 물 위를 걸으시는 ต่อมาครับพระเยซูผู้ทรงดำเนินบนทะเล 예수님이에요. 네, 예수님이 이 물 위를 걸으시는 예수님 우리가 보진 않았는데요. 이 내용에 보면 즉시라는 단어가 3번이나 나와. วันนี้นะครับในพระคัมภีร์เราไม่ได้อ่านไปนะครับแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยมีคำว่าทันทีทั้งหมด3ครั้ง 근데 그 즉시라는 게 뭐예요? แล้วมันคืออะไรครับ 빠르게 결단해서 빠르게 했다는 หมายความ 거잖아요. ว่าตัดสินใจอย่างรวดเร็ว 이 의미가 뭐냐? แล้วมีความหมายว่ายังไง 제자들이 유혹에 빠질만 할 때, ในช่วงเวลาที่สาวกอาจถูกล่อลวงได้ 두려움에 빠질 때, หรือกำลังจะหวาดกลัว 어떤 위급한 상황이 생겼을 때 เมื่อถึงยามวิกฤต 예수님께서 하신 말씀과 행동은 พระ 즉시였다니까요. วจนะและการกระทำของพระเยซูคือทันทีครับ 그 얘기는 뭐냐? หมายความว่าอะไร 우리가 유혹에 빠지고 위험하고 위급한 상황이 되면 우리보다 더 먼저 하나님이 앞서서 행하신다는 거예요. นั่นหมายความว่าเมื่อเราถูกล่อลวงเมื่อเราอยู่ท่ามกลางปัญหาเมื่อเราอยู่ท่ามกลางวิกฤตพระเจ้าจะทรงนำหน้าเราและฉุดเราไว้ 그래서 우리가 급할 때요. เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราเร่งรีบนะครับ 그래서 우리가 두려워하지 않고 불안해하지 않아도 되는 이유가 뭐냐? เหตุผลที่เราไม่ต้องกลัวและไม่ต้องรู้สึกหวั่นไหวได้เพราะอะไร 나보다 나의 위급을 더 먼저 하시는 하나님께서 먼저 เพ 행하신다니까요. ราะพระเจ้าผู้ทรงรู้ถึงอันตรายก่อนเราและมากกว่าเรา พระองค์จะทรงนำหน้าเราก่อนครับ 그게 우리보다 더 힘 있는 자의 사명이에요. นั่นคือหน้าที่ของผู้ที่มีฤทธิ์เดชมากกว่าเราครับ 그리고 그 예수님께서 강을 건너가게 하셨어요. และพระเยซูก็ให้ข้ามแม่น้ำ 이 오병이어의 기적을 일으키신 หลัง 후에 จากที่จบการอัศจรรย์ของขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัว 또 주님이 명해서 그 강을 건너게 하셨는데 และพระองค์ทรงสั่งครับตรัสสั่งให้ไปไปในทางนั้น 중요한 거는 뭐냐? แล้วที่สำคัญคืออะไร 예수님이 강을 건너가라 그랬는데 พระเยซูบอกให้ข้ามไป 그리고 예수님이 제자들은 배 타고 건너가고 자기는 그 바다 위를 걸어가신 건데 สาวกนั่งเรือไปพระเยซูเดินไป 제자들이 탄 배가 중간에 풍랑을 만난 และระ 거잖아요. หว่างทางเรือเจอกับพายุ 그냥 자기들끼리 가다가 풍랑을 맞이했으면 문제가 될 게 없지요. ถ้าไปกันเองแล้วเจอพายุไม่มีปัญหาครับ 근데 주님이 명해서 건너가라고 배 타고 건너가라고 했는데 그 배를 타고 가는데 풍랑이 일어난 거야. แต่พระเยซูสั่งให้ไปแล้วก็ไปตามคำสั่งแล้วก็เจอกับพายุ 아, 예수님이 너 여기서 치앙마이 가. ถ้าพระเยซูบอกว่าไปเชียงใหม่ 차 타고 가. นั่งรถไป 예수님이 명했으면 안전하게 가야 되는 거잖아요. งั้นถ้าพระเยซูสั่งมันก็ต้องปลอดภัยถูกไหมครับ 근데 치앙마이 가는데 แต่ระหว่างทางไปเชียงใหม่ 교통사고가 났다든지 아니면 앞에 교통사고가 나서 지금 못 가는 상황이 됐다 이거야. เกิดอุบัติเหตุหรือว่าข้างหน้าเราเกิดอุบัติเหตุก็เลยไปต่อไม่ได้ 그럼 이해가 되겠어요? งั้นคิดว่าเราเข้าใจไหมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 이해가 돼야지요. มันต้องเข้าใจได้นะครับ 주님이 가라고 명하셨다고 해서 아무런 일이 안 일어나는 것이 หมาย 아니에요. ความว่า พระองค์ตรัสให้ไปไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น 그 얘기는 뭐예요? หมายความว่ายังไงครับ 아, 예수님을 영접해서 하나님 자녀가 됐으면 아무 일이 없을 줄 알았는데 หมายความว่าถ้าเราเปิดใจต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าทุกอย่างจะโอเคหมด 일이 있어야 되는 แต่ 거예요. จริง ๆ มันต้องมีครับ มันต้องมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 그 일을 통해서 우리가 성장하는 เพราะด้วย 거예요. ผ่านประเด็นเหล่านั้นแหละครับ เราถึงจะเติบโต 아무런 일이 없다. ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย 그건 바로 천국에 갔기 때문에 아무런 일이 없는 งั้น 거예요. แสดงว่าเราอยู่แผ่นดินสวรรค์แล้วครับ มันเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น 이 땅에 사는 동안은 ในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตมีลมหายใจอยู่บนแผ่นดินนี้ 주님이 명해서 가는 그 길에도 우리한테 위험도 있고 위협도 있고 죽음도 있다니까요. ทางนั้นที่พระองค์ทรงตรัสให้เราไปทางนั้นมีทั้งอันตรายมีทั้งการโจมตี และแม้กระทั่งความตายด้วย
여러분 왜냐 그 이유는 뭐냐 인생이 이 땅의 인생이 고난이에요 เพราะอะไร 여러분. รู้ไหมครับ เพราะว่าชีวิตคือความทุกข์ครับ 여러분 이 땅의 인생이 고난이 되는 거는 살아본 모든 사람들이 인정하는 ทุก 거예요. ท่านครับคำว่าชีวิตคือความทุกข์เนี่ยมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ที่เคยมีชีวิตเขาเห็นร่วมด้วย 나는 이 세상 살면서 뭐 고난을 겪은 적이 없어. 가끔 그런 사람들이 있어요. มันจะมีบางประเภทนะครับที่บอกว่าโหตลอดชีวิตของเขาเนี่ยไม่เคยทุกข์เลยมีนะครับมีคนพูดแบบนี้ 근데 그 사람은요 แต่ว่าคนนั้นนะครับ 어느 날 그 겪지 않았던 고난을 한꺼번에 다 겪을 날이 온다니까요. วันหนึ่งเขาจะได้รับความทุกข์ตลอดเอาตลอดทั้งชีวิตรวมกันแล้วเจอทีเดียว 땅엔 모든 인생은 고난의 인생이에요. เพราะชีวิตทั้งหมดบนโลกใบนี้คือความทุกข์ครับ 모든 사람이 인정하고 모든 종교가 인정하는 거라니까요. เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนยอมรับและทุกศาสนายอมรับ 더 중요한 건 แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ 성경이 먼저 인정한 거예요. 인생은 고난이라고. พระคัมภีร์ยอมรับก่อนแล้วครับว่าชีวิตคือความทุกข์ 그 고난 뒤에 기쁨이고 고난 뒤에 행복이에요. และหลังความทุกข์นั้นถึงจะมีความยินดี หลังความทุกข์นั้นถึงจะมีความสุข 그리고 이제 그 뒤가 뭐냐 병자들을 고치신 얘기가 나와요. และหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องราวที่พระองค์ทรงรักษาคนเจ็บป่วยครับ 어디서? ที่ไหนครับ 게네사렛에서. ยีเนซาเล็ต 이 게네사렛이 어디냐? ที่แห่งนี้คือที่แห่งไหน 예수님이 처음 베드로를 찾아온 เป็น 지역이에요. พื้นที่แรกที่พระเยซูทรงเสด็จไปหาเปโตรครับ 베드로를 처음 만나 주신 곳이에요. นั่นหมายความว่าเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงยอมพบกับเปโตรเป็นครั้งแรก 베드로의 구원이 시작된 เป็น 곳이에요. ที่ที่ความรอดของเปโตรได้เริ่มต้นขึ้น 그래서 언제 치유의 역사가 일어나는 거냐? แล้วการงานแห่งการเยียวยาจะเกิดขึ้นตอนไหน 그곳. ที่แห่งนั้น 그것이 어느 곳이냐? ที่นั่นคือที่ไหน 예수를 알고 ที่ได้รู้จักกับพระเยซู 예수가 계시고 มีพระเยซูทรงประทับอยู่ที่นั่น 예수를 믿는 곳에서 และที่เชื่อในพระเยซู 병자들은 치유를 받을 수 있다니까. ที่นั่นแหละครับที่ผู้ป่วยจะได้รับการรักษา 어떻게 치유받을 수 있느냐? แล้วได้รับการเยียวยาได้ยังไง 다만 เพียง 다만이 뭐냐? เพียงคืออะไรครับ 예수로 충분할 때. เพียงพระเยซูก็เพียงพอ 그 예수님 이름으로 간구할 때. และเมื่อวิงวอนโดยนามของพระเยซู 치유 중에 치유가 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นการเยียวยาเหนือการเยียวยาคืออะไรครับ 예수를 만난 거요. คือการได้พบกับพระเยซู 예수를 믿는 คือ 거요. การที่เชื่อในพระเยซู 예수님과 함께 하는 게 และการที่อยู่ 치유예요. ร่วมกับพระเยซูนั่นแหละครับคือการเยียวยา 아무리 몸이 건강해도 ไม่ว่าสุขภาพจะแข็งแรงแค่ไหน 예수님을 만나지 않은 사람은 ไม่ได้พบกับพระเยซู เขา 병자예요. ก็เป็นผู้ป่วยครับ 온몸에 장애가 있어도 แต่กับการพิการทั้งร่างกาย 진짜 예수님을 만난 แต่ 사람은 ถ้าเขาได้พบกับพระเยซูจริงๆนะครับ 치유된 거예요. นั่นคือเยียวยาแล้วครับ 여러분 그 증거가 뭔지 ทุก 압니까? ท่านครับหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไรทราบไหมครับ 인들의 예수님이 계시면 여기는요 천국이에요. ในถิ่นทุรกันดารนั้นเมื่อพระเยซูทรงประทับอยู่ที่นั่น นั่นจะเป็นแผ่นดินสวรรค์ 왕궁에 헤롯이 있고 ในพระราชวังมีเฮโรดอยู่ 예수님이 안 계시면 거기는 แล้วที่แห่งนั้นที่ไม่มีพระเยซูนะครับ 지옥이에요. คือนรกครับ 그 때문에 우리가 하나님 앞에 감사함으로 예배드리는 거고 เพราะแบบนั้นเราจึงนมัสการพระเจ้าด้วยการขอบพระคุณ 그 때문에 우리가 늦게까지 남아서 하나님 말씀을 듣는 거지. เพราะแบบนั้นเราจึงอยู่ถึงเวลานี้แล้วก็รับฟังพระวจนะคำของพระเจ้า 그게 아니면 ถ้าไม่ใช่ 말씀을 전하는 저나 여러분들이나 무슨 힘으로 ไม่ว่าจะเป็นคนถ่ายทอดเมสเสจอย่างอาจารย์และเราที่นั่งฟังอยู่ 아무 볼품 없고 볼 게 없는 빈들에 ในถิ่นทุรกันดารที่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรให้ดู 거기에 소망이 있는 이유는 뭐예요? เหตุผลที่นั่นมีความหวังเพราะอะไรครับ 예수님이 계시기 เพราะพระเย 때문이에요. ซูอยู่ที่นั่น 화려한 왕궁에 예수님은 안 보이고 ในราชวังไม่มีพระเยซู 힘 있는 헤로당만 있다? มองเห็นแค่เฮโรดที่มีอำนาจ 거긴 นั่นแหละ 지옥이에요. นรก 안 믿는 눈초리인데
เป็นสายตาที่ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ 믿어야 เรา 돼요. ต้องเชื่อได้นะครับ 믿어줘야 ต้อง 돼요. เชื่อได้จริง 그게 나한테 지금 기적이 일어나고 있는 상황이 되는 ๆ เพราะ 거예요. นั่นคือการอัศจรรย์ที่กำลังเกิดขึ้นในเราอยู่ 나한테 기적이 일어나는 거 그걸 두고 우리가 은혜라 그러는 เราเรียก 거예요. สิ่งนั้นแหละว่าพระคุณ 그래서 이 세 가지를 แล้วเมื่อสามสิ่งนี้ 정리하면 เราเรียบเรียงใหม่นะครับ 우리를 불쌍히 여기시는 예수님이에요. พระเยซูผู้ทรงสงสารฝูงชนครับ 왜 예수님께서 오병이어의 기적을 일으키셨냐? ทำไมพระเยซูถึงต้องทำการอัศจรรย์ของขนมปัง5 ก้อนกับปลา2 ตัวด้วย 우리들을 보고 불쌍히 여기신 เพราะ 거예요. พระองค์ทรงสงสารฝูงชนครับ 다시 말해서 그 무리들은 예수님의 긍휼이 필요한 거예요. หรือก็คือฝูงชนจำเป็นต้องได้รับพระเมตตาของพระเยซู 불쌍한 게 문제가 มัน 아니에요. ไม่ได้ปัญหาไม่ใช่ความน่าสงสารนะครับ 불쌍한데 예수님의 긍휼을 바라지 않는 게 진짜 불쌍한 แต่สิ่งที่ 거예요. น่าสงสารจริง ๆ คือเขาอยู่ในสภาพที่น่าสงสารแต่ไม่ขอพระเมตตา 우리들은 불쌍한 เรา 존재라니까요. เป็นตัวตนที่น่าสงสารนะครับ 그래서 우리는 예수님의 긍휼을 필요로 하는 เพราะฉะนั้น 자들이에요. เราจึงเป็นผู้ที่จำเป็นต้องมีพระเมตตาของพระเยซูคริสต์ 예수님은 그런 우리를 사랑하신 แล้วพระ 거예요. องค์ทรงรักเราที่เป็นแบบนั้นแหละครับ 그다음에 믿음이 작은 자를 위로하신 예수님이에요. แล้วพระเยซูผู้ทรงปลอบโยนผู้มีความเชื่อน้อยครับ 여러분 믿음이 작은 거와 믿음이 큰 자의 그 기준이 뭐예요? ทุกท่านครับอะไรคือมาตรฐานระหว่างคนที่มีความเชื่อใหญ่และความเชื่อน้อยครับ 누가 믿음이 작은 거고 누가 믿음이 큰 거예요? ใครใหญ่ใครเล็กครับ 여러분 오늘 그 진단할 수 있어야 돼요. วันนี้เราต้องตรวจสอบได้นะครับ 믿음이 작은 자는요. ผู้ที่มีความเชื่อน้อย 믿음이 큰 자는요. ผู้ที่มีความเชื่อใหญ่ 믿음이 큰 자는요. ผู้ที่มีความเชื่อใหญ่นะครับ 하나님을 100% 의지하는 사람이 믿음이 큰 คน 거예요. ที่พึ่งพาพระเจ้า 100% นั่นแหละครับความเชื่อใหญ่ 믿음이 작은 사람은 แล้วคนที่มีความเชื่อน้อยนะครับ 하나님을 의지하지 않아요. ไม่พึ่งพาพระเจ้าครับ 누구를 의지하느냐? 자기를 의지하는 거예요. พึ่งพาใครพึ่งพาตัวเอง 세상을 의지하는 พึ่งพา 거예요. โลก 여러분 많이 의지한다는 게 뭐예요? ทุกท่านครับพึ่งพาเยอะหมายความว่าอะไรครับ 나는 하나님이 없으면 못 살겠다는 게 하나님을 많이 의지하는 거예요. การที่พึ่งพาพระเจ้าเยอะคือ พระเจ้าผมไม่มีพระองค์ผมอยู่ไม่ได้ 적게 의지하고 적은 믿음이 뭐예요? ความเชื่อเล็กน้อย ความเชื่อเล็ก และพึ่งพาน้อย หมายความว่ายังไง 내 힘으로 살겠다는 หมายความว่า 거예요. ผมจะใช้ชีวิตด้วยกำลังตัวเอง 믿음이 적은 자가 믿음이 커지는 방법이 뭐냐? 하나님을 의지하는 거예요. 다른 게 งั้น 없어요. วิธีการที่ความเชื่อเล็กน้อยของเราจะเติบโตขึ้นกลายเป็นความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ มีแค่อย่างเดียวครับ พึ่งพาในพระเจ้า 그다음에 예수님이 원하시는 건 뭐냐? แล้วสิ่งที่พระเยซูทรงต้องการคืออะไรครับ 예수님은 พระเยซูนะครับ 사람들이 예수님을 알기를 ทรง 원하셔요. ปรารถนาให้ผู้คนรู้จักพระองค์ครับ 예수님이 우리한테 원하시는 건 하나밖에 없어요. สิ่งที่พระเยซูต้องการแก่เรามีเพียงแค่อย่างเดียวครับ 사람들이 예수님 자기 자신을 알기를 พระอง 원하신다니까요. ค์ทรงต้องการให้พวกเขารู้จักตัวพระองค์ 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 예수를 알아도 되고 몰라도 되는 게 เพราะพระเย 아니에요. ซูไม่ใช่ตัวตนที่จะรู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้ 예수를 알아야 ต้องรู้จัก 뭘 알게 되느냐? ถึงจะรู้จักอะไร 시작이 뭔지 알아요. ถึงจะรู้ครับว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร 완성이 뭔지 알아요. รู้ครับว่าสมบูรณ์คืออะไร 왜냐? เพราะอะไรรู้ไหมครับ 예수님이 알파요 오메가 เพราะพระองค์ทรงเป็นอัลฟาและโอเมก้า 시작이요 พระองค์ทรงเป็นจุด 완성이니까요. เริ่มต้นเป็นปฐมและเป็นอวสาน 그 예수님을 알지 못하는데 แล้วไม่รู้จักพระเยซู 어떻게 시작을 알고 แล้วจะเริ่มยังไงครับ 그 시작 끝에 나오는 완성을 어떻게 알아요? และรู้ถึงสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากจุดจบได้ยังไงล่ะครับ 여러분 이 서울대학교에서 얘기한 이 진리는 나의 빛 ทุกท่านครับประโยชน์ที่มหาวิทยาลัยโซพูดว่าความจริงคือแสงของฉันเนี่ย 이거를 그 열쇠로 표시한 거예요 이게요. เขากำลังปรากฏแสดงออกมาให้มันเป็นลูกกุญแจนะครับ 그 진리와 빛을 여는 열쇠. เป็นกุญแจที่เปิดแสงสว่างแห่งความจ 이 ริง 열쇠가 그리스도인데 แล้วกุญแจนี้คือพระคริสต์ 문장은 좋은데 ประโยคของเขาอะดี 그
그리스도 모르고 답이 แต่เขา 없잖아요. ไม่รู้จักพระคริสต์ไม่มีคำตอบ 예수님을 모르는 거예요. ไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ 예수님만이 알파요 มี 오메가예요. เพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นอัลฟาและโอเมก้า 진리는 이 시작과 완성을 주관하시는 분이 ค 진리예요. วามจริงคือผู้ที่นำจุดเริ่มต้นและจุดจบ 그래서 여러분이 예수를 안 되는 건 그럼 뭐냐? เพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเรารู้จักพระเยซูเนี่ยคืออะไร 예수님을 안 되는 건 여러분들이요. 예수님을 전할 수밖에 없는 거예요. การที่เรารู้จักพระเยซูนะครับมันเป็นสิ่งที่การที่เราเรียกว่าเรารู้จักพระเยซูเนี่ยคือการที่นำไปสู่การประกาศเรื่องราวของพระองค์ครับ 예수님이 나에게 알파요 오메가가 되면 ถ้าพระเยซูทรงเป็นอัลฟาและโอเมก้าสำหรับเรา 우리가 뭐 때문에 일하고 뭐 때문에 공부하고 뭐 때문에 사업해야 돼요. เราทำงานเพื่ออะไร เราเรียนเพื่ออะไร เราใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจเพื่ออะไรครับ 정확하게 얘기하면 예수님이 이미 다 끝내신 건데 ถ้าพูดได้ชัดเจนคือพระเยซูทำจบไปแล้ว 다 이루신 พ 건데 ระองค์ทรงทำให้ทุกอย่างสำเร็จแล้ว 뭘 이룰 게 있어요 แล้ว 사실은? เราต้องทำอะไรล่ะครับ 없어요. 정확하게 จริงๆ ไม่ 얘기하면 มีสักอย่างที่เราต้องทำ 우리가 안 믿어서 그렇지. แต่ประเด็นคือเราไม่เชื่อต่างหาก 그래서 진짜 예수님을 안다는 것은요. งั้นการที่เราบอกว่าสิ่งที่เรียกว่าเรารู้จักพระเยซูคริสต์จริงๆนะครับ 예수님을 전할 수밖에 없게 되는 거예요. คือการที่นำไปสู่การที่เราไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นอกเหนือจากการ 그래서 ประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ครับ 14장 마지막에 뭐라고 เพ 나옵니까? ราะฉะนั้นในจุดสุดท้ายของบทที่ 14 กล่าวไว้ว่าอะไรครับ 그 예수님께서 손을 대는 자는 다 나음을 얻으니라. ผู้ที่พระเยซูทรงวางมือทุกคนล้วนหายจากโรค 우리는 예수님을 통해서 나음을 입었다는 건 뭐예요? การที่ได้รับการที่หายเนี่ยมันหมายความว่ายังไงครับ 영생이 보장됐다는 หมายความ 거예요. ว่าชีวิตนิรันดร์ได้รับการรับรองครับ 이 진리가 ค 뭐예요? วามจริงมันคืออะไรล่ะครับ 영생이 이 진리 안에 있는 ชีวิต 거예요. นิรันดร์อยู่ในความจริง 그 빛이 어떤 빛이냐? 영생의 빛이에요. แล้วแสงสว่างคือแสงสว่างแห่งชีวิตนิรันดร์ 이 내용을 사실은 서울대학 가서 강의 전해줘야 되는 거예요, 그죠? จริงๆมันคือบรรยายที่ควรไปบรรยายที่มหาวิทยาลัยโซลถูกไหมฮะ 교훈이니까. เพราะมันเป็นหลักคำสอนของพวกเขา 근데 나는 과연 서울대 가서 오늘 이 말씀에 가서 전한다고 치면 과연 알아듣는 사람이 몇 명이나 있을까? แต่เอาเข้าจริงๆนะครับสมมุติว่าอาจารย์ไปให้บรรยายที่มหาวิทยาลัยโซลจริงๆคิดว่าจะมีคนเข้าใจสักกี่คนครับ 교회야말로 이 속에 있어야 되는데 그 교회에 있는 사람들도 잘 못 알아듣는 사람이 있는데 คริสตจักรที่ต้องอยู่ในความจริงนี้ก็กลับฟังไม่รู้เรื่องอยู่ 여러분 이 소리를 들을 때 우리는 힘이 나야 되고 기뻐야 되는 ทุก 거예요. ท่านครับเวลาเราฟังเรื่องราวเหล่านี้เราต้องมีกำลังเราต้องมีความยินดี 한 나라의 최고의 좋은 대학을 내가 무시하는 게 아니라 그 엄청난 좋은 대학에서 안타깝게도 그들이 모르는 사실이에요. อาจารย์ไม่ได้ดูถูกมหาวิทยาลัยที่โด่งดังที่สุดในของเกาหลีนะครับแต่กำลังจะพูดว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องรู้จากความจริงนี้ 그들이 못 듣고 못 믿는 사실이에요. แล้วนี่คือความจริงที่พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถได้ยินและไม่สามารถเชื่อได้ 그게 어느 날 우리에게 들리기 시작한 แล้ววัน 거라니까요. หนึ่งเราฟังรู้เรื่อง 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 중요한 건 여러분들의 마음이에요. สิ่งที่สำคัญคือใจของท่านเองครับ 여러분들 마음이 늘 편안하지 못한 게 문제예요. ปัญหาคือใจเรามันไม่สงบสุข 여러분들이 언제 편안하냐? 내 마음이 편안하면 편안한 เรา 거예요. สงบสุขตอนไหนรู้ไหมครับ เมื่อใจเราสงบสุขครับ 근데 이 마음이 편안하려면 어떻게 해야 되느냐? แต่ถ้าจะให้ใจสงบสุขต้องทำยังไงครับ 여러분 영혼과 육신이 함께 평안해야 돼요. จิตวิญญาณและร่างกายของเราต้องสงบสุขพร้อมกันครับ 여러분들 몸이 아프면 ถ้าร่างกายเราป่วย 그 몸은 의사한테 맡기고 ร่างกายของเรานั้นต้องฝากไว้กับหมอ 여러분이 미래에 대한 생명은 งั้นชีวิตในอนาคต 하나님께 맡기세요. ขอให้เราฝากไว้กับพระเจ้าครับ 그리고 오늘 살아갈 때 내 마음은 어디다 맡기느냐? งั้นวันนี้ใจของเราในวันนี้ที่ใช้ชีวิตเราต้องฝากไว้ที่ไหน 생명을 주관하시는 그 하나님이 주시는 말씀에 맡기면 돼요. ฝากไว้กับพระวจนะคำของพระเจ้าที่นำชีวิตของเราครับ 그 말씀 속에서 내가 평안을 찾는 거 외엔 답이 น 없다니까요. อกจากการที่เราได้รับความสงบสุขจากพระวจนะ เราไม่มีทางอื่นที่จะมีคำตอบครับ 그래서 여러분들이 마지막으로 이 사실을 기억하기 바랍니다. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านจำความจริงนี้เอาไว้ 아무것도 없는 보잘것없어 보이는 빈들인데
ถิ่นทุรกันดารนั้นที่ดูไม่มีอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว 거기에 예수님이 계시면 거긴 천국이요. ถ้าที่แห่งนั้นพระเยซูคริสต์ทรงประทับอยู่นั่นแหละแผ่นดินสวรรค์ 화려하고 หรูหรา 모든 것이 다 있는 풍부한 ดูอุดมสมบูรณ์ไปหมด 왕궁인데 อย่างราชวัง 거기에 예수님이 아닌 헤롯 왕이 있다? แต่ในที่แห่งนั้นไม่ได้มีพระเยซูแต่กลับมีเฮโรดอยู่ 거긴 지옥이라는 사실이 นั่นแหละคือนรก 여러분들한테 보여지고 믿어지면 ความจริงในเรื่องนี้ถ้าเราเชื่อได้และมองเห็นได้ 여러분들은 새로운 시작이 되는 거예요. มันจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของเราครับ 현장에서 여러분들이 이 사실을 확인하시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. พรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะยืนยันความจริงในเรื่องนี้ในทุ่งนาของเรา 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระเจ้า 인들에 계신 예수님의 뜻의 의미를 깨닫게 하시니 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงพระเยซูผู้ทรงอยู่ในถิ่นทุรกันดาร 우리의 삶 속에서 우리와 함께 하시는 예수님을 발견하는 날마다의 삶이 되게 하여 ขอให้ชีวิตของ 주옵소서. เราเป็นชีวิตประจำวันในแต่ละวันที่เราจะค้นพบในน้ำพระทัยของพระองค์ 화려하고 모든 것을 다 갖고 있지만 예수님이 없는 그곳이 바로 지옥임을 깨닫게 하여 ขอให้เราตระ 주옵소서. หนักว่าในที่แห่งนั้นที่อุดมสมบูรณ์มีทุกสิ่งทุกอย่างดูหรูหราแต่กลับไม่มีพระเยซูคริสต์ที่แห่งนั้นแหละคือนรก 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.